จากคลิปสอนปั้นพี่โอเขาที่แล้วนะครับได้มีคอมเมนต์ของคุณโอ๊ตขอมาว่าให้ผมช่วยอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับค่าเซฟและค่ารีเฟล็กในเกมนี้หน่อยว่าส่งผลยังไงบ้างผมเนี่ยได้เห็นคอมเมนต์นี้เพราะรู้สึกค่อนข้างน่าสนใจเลยจึงได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้บอกคุณแค่2ค่านี้เท่านั้นนะครับแต่ผมจะอธิบายคุณเกี่ยวกับค่าตั้งรับทุกค่าในเกมให้คิวไฟไฮค่าตั้งรับในเกมนี้จะมีทั้งหมด6ค่าด้วยกันนะครับโดยจะแบ่งเป็น3ค่าพื้นฐานแล้วก็3ค่าเสริมค่าที่1ค่ารับคือค่าที่ช่วยเพิ่มความแรงและความเสถียรในการรับลูกค่านี้เนี่ยจะทำให้ผลการรับลูกของตัวละครออกมาดียิ่งขึ้นแต่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าการรับลูกในสนามเนี่ยการรับแบบไหนบ้างล่ะที่ใช้ค่ารับแบบเต็มๆซึ่งจะมีอยู่ประมาณนี้ครับซึ่งได้แก่การรับลูกเสิร์ฟใช้ค่ารับครับการรับลูกตบใช้ค่ารับครับการรับลูกจังหวะ2จากเซตเตอร์ก็ใช้ค่ารับเหมือนกันครับเราจึงควรอัพค่ารับให้แก่ตำแหน่งที่รับลูกคนแรกบ่อยๆเช่นตำแหน่งลิเบโร่วิงสไปเกอร์และออปโพสิตครับค่าที่2ค่าบล็อกก็คล้ายกับค่ารับเลยครับแต่ว่าจะเป็นการเพิ่มความแรงและความเสถียรในการบล็อกค่าบล็อกเนี่ยควรใส่ให้กับตำแหน่งที่เป็นสายบล็อกจริงๆอย่างตำแหน่งมิดเดิลบล็อกเกอร์แล้วก็วิงสไปเกอร์บางตัวครับไม่แนะนำให้ไปใส่กับตำแหน่งอื่นเพราะถ้าตำแหน่งอื่นเนี่ยมีค่าบล็อกสูงตัวนั้นแหละครับจะเป็นตัวที่กระโดดบล็อกบ่อยที่สุดทำให้ถ้าไม่ใช่ตำแหน่งมิดเดิลบล็อกเกอร์เนี่ยจะทำให้เสียพลังงานโดยใช่เหตุและทำให้คุณไม่เก่งกับการสู้ระยะยาวครับค่าที่3ค่าเซฟคือค่าที่จะช่วยขุดบอลในเวลาหน้าสิวหน้าขวานที่จะเสียแต้มไม่ว่าจะเป็นตอนที่ตัวรับฝั่งเราเนี่ยรับพลาดหรือตัวบุกฝั่งเราเนี่ยตกพลาดแล้วโดนบล็อกค่าเซฟจะไปช่วยขุดบอลเหล่านั้นขึ้นมาทำให้เราเสียแต้มได้ยากขึ้นครับตำแหน่งที่ควรจะอัพค่าเซฟก็คือเซตเตอร์เพราะในจังหวะที่ตัวตบฝั่งเราเนี่ยตบแล้วโดนบล็อกคืนมาเซตเตอร์เนี่ยมีโอกาสที่จะสามารถขุดบอลนั้นขึ้นมาได้แล้วก็สามารถบุกต่อได้อีกรอบหนึ่งครับต่อมาจะเป็นค่าตั้งรับเสริมครับค่าที่4ค่ารีเฟล็กคืออัตราคลีของสายตั้งรับครับไม่ว่าจะเป็นการรับการบล็อกการเซฟก็สามารถติดคลีได้หมดครับแต่ค่านี้เนี่ยจะเหมาะกับตัวละครที่ต้องการอัตราคลีในการบล็อกเช่นเทนโดและตัวละครที่สามารถเปลี่ยนค่าคลีไปเป็นเทคนิคตั้งรับได้อย่างคุณคิตะค่าที่5ค่าสปิริตคือความแรงคลีของสายตั้งรับครับซึ่งจะมาช่วยเสริมค่ารีเฟล็กทำให้สามารถติดคลีได้แรงขึ้นสำหรับผมเนี่ยจะเน้นไปใส่ที่ออฟลองซะมากกว่าสำหรับค่านี้นะครับเพราะถ้าใส่ในออฟหลักจะทำให้อัตราคลีของเราเนี่ยน้อยเกินไปและสเตตัสพื้นฐานก็จะน้อยไปด้วยตัวที่อาจจะเหมาะสำหรับค่านี้ก็อาจจะเป็นตัวที่มีรีเฟล็กในตัวเองสูงอยู่แล้วเช่นเทนโดแต่ไม่ควรเอาไปใส่อย่างคุณคิตะเพราะตัวละครนี้ไม่สามารถติดคลีได้ครับคล้ายๆกับมิยะโอซามุเลยค่าที่6เทคนิคตั้งรับเป็นค่าที่ช่วยบวก3ค่าหลักพื้นฐานแบบเท่าๆกันครับได้แก่ค่ารับค่าบล็อกค่าเซฟแต่ถ้าอยู่ในศักยภาพที่เป็นออฟหลักเนี่ยจะได้เปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าการไปใส่3ค่าหลักนั้นก็จะเหมาะสมกับตัวละครที่ใช้ค่าพื้นฐานเนี่ยมากกว่า2ค่าขึ้นไปยกตัวอย่างเช่นนิชิโนยะยูที่ใช้ค่ารับและค่าเซฟสามารถใช้ได้ครับคุณคิตะใช้ค่ารับและค่าเซฟสามารถใช้ได้เช่นกันครับยกตัวอย่างตัวละครที่ใช้แค่ค่าพื้นฐานเดียวและควรไปใส่ค่าพื้นฐานนั้นมากกว่านะครับเช่นคุณยาคุที่สกิลส่วนใหญ่เนี่ยใช้ค่ารับก็ควรใส่ค่ารับเยอะๆไปเลยครับแล้วก็เทนโดซาโตริที่เป็นตัวละครที่ใช้ค่าบล็อกเป็นค่าพื้นฐานและค่ารีเฟล็กที่เป็นค่าเสริมในส่วนนี้เนี่ยไม่ควรใส่เทคนิคตั้งรับครับเพราะว่าควรไปใส่ค่าบล็อกตรงๆไปเลยจะดีกว่าครับก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับ6ค่าตั้งรับหวังว่าคุณจะได้ความรู้แล้วก็เทคนิคการเล่นเกม High Q Fight High จากผมไปไม่มากก็น้อยขอบคุณนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันคนทำคลิปก็มีกำลังใจครับก็ส่วนวันนี้เนี่ยผมขอลาไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนสวัสดีครับ